สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านวันนี้ผมนักเล่าประวัติศาสตร์ประจำรายการเรื่องเล่าจากอดีตขอต้อนรับทุกท่านสู่การเดินทางข้ามมิติครั้งยิ่งใหญ่วันนี้เราจะไปเยือนยุคสมัยที่ได้ชื่อว่าเป็นยุคทองของประวัติศาสตร์จีนยุคที่วัฒนธรรมรุ่งเรืองศิลปะเบ่งบานการเมืองซับซ้อนและผู้คนหลากหลายเชื้อชาติมารวมตัวกันนั่นคือจักรวรรดิราชวงศ์ถังนั่นเองครับเคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมราชวงศ์ถังถึงถูกยกย่องขนาดนั้นมันมีอะไรพิเศษกันนักหนาราชวงศ์นี้มีอายุยืนยาวกว่า289ปีระหว่างปีคศ618ถึง907ปกครองโดยจักรพรรดิถึง20กว่าพระองค์ไม่นับบูเช็กเทียนที่สถาปนาโจโอ้โหเกือบ300ปีเลยนะครับท่านผู้ฟังนานกว่าหลายๆประเทศในปัจจุบันรวมกันเสียอีกถ้าพร้อมแล้วยิบหูฟังให้กระชับกาแฟสักแก้วหรือชาอุ่นๆสักถ้วยก็ได้ครับแล้วมาฟังเรื่องราวอันแสนอลังการนี้ไปพร้อมกับผมกันเลยก่อนที่เราจะพูดถึงความรุ่งโรจน์ของราชวงศ์ถังเราต้องเข้าใจบริบทกันก่อนว่าพวกเขาเกิดขึ้นมาได้อย่างไรจินตนาการภาพตามผมนะครับก่อนหน้าถังคือราชวงศ์สุยซึ่งเป็นราชวงศ์ที่รวบรวมแผ่นดินจีนที่แตกแยกมานานให้เป็นปึกแผ่นได้อีกครั้งหลังยุคสามก๊กและราชวงศ์เหนือใต้อันยาวนานพวกเขาสร้างคลองขุดได้หยุนเหออันยิ่งใหญ่ที่เชื่อมเหนือจรดใต้ได้สำเร็จและยังเป็นผู้ริเริ่มการสอบจ้องหงวนอย่างเป็นทางการระบบข้าราชการพลเรือนกันนั่นเองแต่ด้วยโครงการใหญ่ยักษ์หลายอย่างทั้งการสร้างคลองการก่อสร้างวังและการทำสงครามที่ล้มเหลวหลายครั้งโดยเฉพาะอย่างยิ่งการยกทัพไปตีอาณาจักรโกกุริยอหรือเกาหลีโบราณทำให้ประเทศชาติอ่อนแอลงผู้คนอดอยากและเกิดการกบฏลุกฮือขึ้นทั่วแผ่นดินในสถานการณ์ที่บ้านเมืองระส่ำระสายนี่เองครับฮีโร่ของเราก็ปรากฏตัวขึ้นนั่นคือหลี่หยวนหรือจักรพรรดิก่าวจู่ผู้ก่อตั้งราชวงศ์ถังนั่นเองท่านผู้ฟังอาจจะสงสัยว่าใครคือหลี่หยวนหลี่หยวนเดิมเป็นขุนนางชั้นผู้ใหญ่ของราชวงศ์สุยมีตำแหน่งเป็นผู้บัญชาการทหารประจำเมืองไทหยวนท่านเป็นคนฉลาดมีวิสัยทัศน์และที่สำคัญคือท่านมาจากตระกูลขุนนางเก่าแก่ที่สั่งสมบารมีมานานมีทั้งอิทธิพลทางทหารและฐานสนับสนุนจากชนชั้นสูงในท้องถิ่นในปีคศ617เมื่อการกบฏลุกลามไปทั่วหลี่หยวนตัดสินใจครั้งสำคัญครับเขาไม่ได้อยู่เฉยๆรอความตายแต่ลุกขึ้นจับอาวุธนำทัพบุกเข้าเมืองฉางอันซึ่งเป็นเมืองหลวงของสุยและโดยที่ราชวงศ์สุยอ่อนแอเต็มทีการเข้ายึดฉางอันก็ไม่ได้ยากเย็นนักในปีคศ618หลี่หยวนได้สถาปนาราชวงศ์ใหม่ขึ้นมาในชื่อถังและขึ้นครองราชย์เป็นปฐมจักรพรรดิแห่งราชวงศ์ถังนามว่าจักรพรรดิกาวจู่ครับแต่การก่อตั้งราชวงศ์ไม่ใช่เรื่องง่ายๆแค่การยึดเมืองหลวงได้นะครับแผ่นดินยังคงเต็มไปด้วยขุนศึกและกลุ่มกบฏมากมายที่ต่างแย่งชิงอำนาจกันหลี่หยวนเองก็ต้องใช้เวลาหลายปีในการปราบปรามและรวบรวมแผ่นดินให้สงบซึ่งในภารกิจนี้บุคคลสำคัญที่ขาดไม่ได้เลยก็คือหลี่ซื่อหมินพระโอรสองค์รองของหลี่หยวนซึ่งต่อมาคือจักรพรรดิไทจงผู้ที่ได้รับยกย่องว่าเป็นหนึ่งในจักรพรรดิที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์จีนครับหลี่ซื่อหมินนี่แหละครับคืออัจฉริยะทางการทหารตัวจริงเขานำทัพออกปราบปรามขุนศึกน้อยใหญ่ทั่วสารทิศแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการวางแผนการรบความกล้าหาญในสนามรบและที่สำคัญคือความสามารถในการบริหารคนครับเขาได้รับชัยชนะครั้งแล้วครั้งเล่าสร้างชื่อเสียงและบารมีให้กับตนเองอย่างรวดเร็วท่านผู้ฟังลองนึกภาพตามนะครับว่ามีลูกชายเก่งขนาดนี้พ่อจะปลื้มขนาดไหนแต่ความเก่งกาจของหลี่ซื่อหมินก็นำมาซึ่งความขัดแย้งภายในราชสำนักเช่นกันเพราะเขามีพระเชษฐาคือหลี่เจิ้นเฉิงรัชทายาทและพระอนุชาคือหลี่หยวนจีที่ต่างก็อิจฉาและหวาดระแวงในอำนาจบารมีของหลี่ซื่อหมินเหตุการณ์ความขัดแย้งนี้ปะทุขึ้นจนกลายเป็นเหตุการณ์สะเทือนขวัญที่รู้จักกันในชื่อเหตุการณ์ที่ประตูเสวียนอู่ในปีคริสตศักราช626ครับมันเป็นเรื่องราวที่น่าตกใจมากครับท่านผู้ฟังลองจินตนาการถึงเหตุการณ์ดราม่าที่เกิดขึ้นในวังหลวงหลี่ซื่อหมินตระหนักว่าพระเชษฐาและพระอนุชากำลังวางแผนกำจัดเขาจึงตัดสินใจชิงลงมือโดยการซุ่มโจมตีและสังหารพระเชษฐาและพระอนุชาที่ประตูเสวียนอู่หนึ่งในประตูสำคัญของวังหลวงแล้วจากนั้นก็บังคับให้พระบิดาคือจักรพรรดิกาวจู่สละราชสมบัติให้กับตนเองฟังดูโหดร้ายใช่ไหมครับแต่ในยุคนั้น
การแย่งชิงอำนาจในหมู่พี่น้องถือเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งในราชวงศ์จีนและการที่หลี่ซื่อหมินสามารถรวบอำนาจได้อย่างเด็ดขาดนี้เองที่นำไปสู่ยุคทองอันแท้จริงของราชวงศ์ถังครับหลังจากการขึ้นครองราชย์หลี่ซื่อหมินก็ได้เป็นจักรพรรดิไท่จงและเริ่มต้นรัชสมัยอันรุ่งโรจน์ที่รู้จักกันในชื่อเจินกวนจือจือครับในรัชสมัยของจักรพรรดิไท่จงพระองค์ทรงเป็นแบบอย่างของจักรพรรดิที่เปี่ยมด้วยปัญญาและวิสัยทัศน์พระองค์ทรงเรียนรู้จากความผิดพลาดของราชวงศ์สุยลดภาระภาษีของประชาชนพัฒนาการเกษตรส่งเสริมการค้าและที่สำคัญคือทรงเปิดใจรับฟังคำวิพากษ์วิจารณ์จากขุนนางอย่างกว้างขวางโดยเฉพาะจากขุนนางที่ชื่อเว่ยเจิงซึ่งมักจะถวายคำแนะนำที่ตรงไปตรงมาและบางครั้งก็ขัดพระทัยแต่จักรพรรดิไท่จงก็ทรงรับฟังและนำไปปรับปรุงแก้ไขทำให้การบริหารราชการแผ่นดินเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพนอกจากนี้จักรพรรดิไท่จงยังทรงเป็นนักรบผู้เก่งกาจทรงขยายอาณาเขตของจักรวรรดิออกไปอย่างกว้างขวางทั้งทางเหนือตะวันตกและใต้สามารถปราบปรามชนเผ่าเร่ร่อนทางเหนืออย่างพวกเติร์กได้สำเร็จทำให้เส้นทางสายไหมซึ่งเป็นเส้นทางการค้าสำคัญระหว่างจีนกับโลกตะวันตกกลับมาคึกคักอีกครั้งลองนึกภาพตามนะครับว่าสินค้าจากจีนทั้งผ้าไหมเครื่องลายครามและชาถูกขนส่งไปสู่ดินแดนไกลโพ้นและสินค้าจากตะวันตกอย่างอัญมณีเครื่องเทศและม้าก็หลั่งไหลเข้ามาในจีนทำให้ราชวงศ์ถังกลายเป็นจักรวรรดิที่ร่ำรวยและมีอิทธิพลอย่างมหาศาลระบบการปกครองของถังในยุคแรกก็แข็งแรงมากครับมีการแบ่งหน่วยงานราชการออกเป็น3 กรัม 6 กระทรวงซึ่งเป็นโครงสร้างการบริหารที่ซับซ้อนและมีประสิทธิภาพสูงมีการรวบรวมและปรับปรุงประมวลกฎหมายถังหลี่ซื่ออุ๋ยซึ่งถือเป็นประมวลกฎหมายที่สมบูรณ์และมีอิทธิพลอย่างมากต่อกฎหมายของประเทศเพื่อนบ้านอย่างญี่ปุ่นเกาหลีและเวียดนามในยุคต่อมานอกจากนี้จักรพรรดิไท่จงยังทรงส่งเสริมศาสนาพุทธอย่างมากโดยเฉพาะการสนับสนุนพระภิกษุเสวียนจ้างหรือที่คนไทยรู้จักกันในนามพระถังซัมจั๋งให้เดินทางไปอัญเชิญพระไตรปิฎกจากอินเดียนี่ไม่ใช่แค่เรื่องราวในนวนิยายนะครับท่านผู้ฟังแต่เป็นเหตุการณ์จริงที่แสดงให้เห็นถึงความเปิดกว้างทางวัฒนธรรมและศาสนาของราชวงศ์ถังพระเสวียนจ้างใช้เวลา17 ปีในการเดินทางกลับมาพร้อมคัมภีร์พระไตรปิฎกจำนวนมหาศาลและจักรพรรดิไท่จงก็ทรงให้การสนับสนุนในการแปลคัมภีร์เหล่านั้นเป็นภาษาจีนอย่างเต็มที่ดูเหมือนทุกอย่างจะสมบูรณ์แบบใช่ไหมครับราชวงศ์ถังเริ่มต้นได้อย่างแข็งแกร่งมีผู้นำที่เก่งกาจมีระบบบริหารที่ดีมีเศรษฐกิจที่รุ่งเรืองและวัฒนธรรมที่เปิดกว้างนี่คือรากฐานอันมั่นคงที่ทำให้ราชวงศ์ถังพร้อมที่จะก้าวเข้าสู่ยุคทองอย่างเต็มตัวบทที่ 2 ยุคทองอันรุ่งโรจน์และเสน่ห์ของราชสำนักท่านผู้ฟังครับหลังจากที่จักรพรรดิไท่จงวางรากฐานไว้ได้อย่างยอดเยี่ยมราชวงศ์ถังก็ก้าวเข้าสู่ช่วงเวลาที่รุ่งโรจน์ที่สุดเป็นยุคที่ทั้งอำนาจวัฒนธรรมและอิทธิพลแผ่ไพศาลไปทั่วเอเชียตะวันออกแต่ท่ามกลางความรุ่งเรืองนั้นก็มีความพลิกผันและบุคคลสำคัญที่จะทำให้เรื่องราวของเราน่าติดตามยิ่งขึ้นครับและในหนึ่งในบุคคลนั้นคือผู้หญิงเพียงคนเดียวในประวัติศาสตร์จีนที่สามารถขึ้นครองราชย์เป็นจักรพรรดินีอย่างเต็มตัวท่านผู้นั้นก็คือบูเช็กเทียนหรือจักรพรรดินีบูนั่นเองครับบูเช็กเทียนแค่ได้ยินชื่อก็รู้สึกถึงพลังอำนาจที่แผ่ออกมาแล้วใช่ไหมครับเธอเริ่มต้นจากการเป็นพระสนมตำแหน่งไฉเหรินของจักรพรรดิไท่จงแต่หลังจากจักรพรรดิไท่จงสวรรคตเธอก็ถูกส่งตัวไปบวชชีตามธรรมเนียมแต่ด้วยความฉลาดความทะเยอทะยานและเสน่ห์อันเหลือร้ายเธอก็สามารถกลับเข้าสู่วังหลวงได้อีกครั้งในสมัยของจักรพรรดิถังเกาจงพระโอรสของจักรพรรดิไท่จงและในที่สุดก็สามารถก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งฮองเฮาได้สำเร็จการเดินทางสู่บัลลังก์ของบูเช็กเทียนนั้นเต็มไปด้วยเล่ห์เหลี่ยมกลอุบายและการกำจัดศัตรูทางการเมืองอย่างเหี้ยมโหดเธอสามารถควบคุมจักรพรรดิเกาจงที่ทรงพระประชวรหนักและค่อยๆรวบอำนาจเข้าสู่มือของเธอเองทีละน้อยจนกระทั่งเมื่อจักรพรรดิเกาจงสวรรคตเธอก็ยังคงกุมอำนาจเบ็ดเสร็จผ่านการเป็นผู้สำเร็จราชการแทนโอรส2 พระองค์ที่ขึ้นครองราชย์สลับกันไปจนกระทั่งในปีคริสตศักราช690เธอจึงตัดสินใจสถาปนาราชวงศ์ของตัวเองขึ้นมาในชื่อโจและขึ้นครองราชย์เป็นจักรพรรดินีอย่างเป็นทางการนี่คือเรื่องที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์จีนครับผู้หญิงคนหนึ่งขึ้นครองบัลลังก์มังกรว้าวหลายคนอาจมองว่าบูเช็กเทียนเป็นผู้หญิงที่โหดเหี้ยมแต่เราต้องมองอีกด้านหนึ่งด้วยนะครับว่าในรัชสมัยของเธอนั้น
การบริหารราชการแผ่นดินยังคงดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพ เธอส่งเสริมระบบการสอบจอหวนอย่างแข็งขันทำให้คนที่มีความสามารถไม่ว่ามาจากตระกูลใดก็มีโอกาสเข้ามารับราชการเธอสนับสนุนศาสนาพุทธอย่างมากมีการสร้างวัดและรูปปั้นพระพุทธรูปขนาดใหญ่มากมายเช่นพระพุทธรูปเล่อสันที่เสฉวนก็สร้างขึ้นในสมัยของเธอเช่นกันเธอขยายอาณาเขตและรักษาความสงบเรียบร้อยภายในประเทศได้เป็นอย่างดีแม้ว่าจะมีข้อถกเถียงเรื่องความโหดร้ายส่วนตัวของเธอแต่ในแง่การบริหารประเทศแล้วเธอก็ยังคงความรุ่งเรืองของราชวงศ์ถังไว้ได้หลังจากบูเช็คเทียนสละราชสมบัติด้วยวัยชราภาพและแรงกดดันจากขุนนางราชวงศ์ถังก็กลับมาอีกครั้งและเข้าสู่รัชสมัยของจักรพรรดิถังเสียวจุงหรือที่รู้จักกันในชื่อยุคไคหยวนซึ่งถือเป็นจุดสูงสุดของความรุ่งเรืองของราชวงศ์ถังอย่างแท้จริงในยุคของจักรพรรดิเสียวจุงครับท่านผู้ฟังลองนึกภาพเมืองฉางอันเมืองหลวงในยุคนั้นนะครับมันคือเมืองที่ใหญ่ที่สุดในโลกในเวลานั้นมีประชากรนับล้านคนเป็นศูนย์กลางของโลกที่เต็มไปด้วยความหลากหลายทางวัฒนธรรมพอค้าจากเปอร์เซียอาหรับอินเดียญี่ปุ่นเกาหลีต่างหลั่งไหลเข้ามาค้าขายและอยู่อาศัยทำให้ฉางอันเต็มไปด้วยชีวิตชีวาภาษาวัฒนธรรมและสินค้าแปลกใหม่จากทั่วมุมโลกเลยครับศิลปะและวรรณกรรมในยุคนี้ก็เบ่งบานถึงขีดสุดครับกวีเอกของจีนหลายท่านที่ชื่อก้องโลกต่างก็ถือกำเนิดในยุคนี้เช่นกันไม่ว่าจะเป็น 1. ลี่ไปกวีอมตะผู้อิสระผู้ที่ได้รับขนานนามว่าเป็นเทพเซียนแห่งบทกวีของลี่ไปเต็มไปด้วยจินตนาการความเป็นอิสระและความดื่มด่ำกับธรรมชาติและสุราเมรัยท่านลองนึกภาพตามนะครับกวีผู้เปี่ยมพรสวรรค์ดื่มเหล้าแล้วร่ายกลอนใต้แสงจันทร์ช่างเป็นภาพที่น่ารื่นรมอะไรแหวกนี้บทกวีของเขาโดดเด่นด้วยการใช้ภาษาที่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้งและมักจะเกี่ยวข้องกับการเดินทางความเหงาและการสรรเสริญธรรมชาติ 2. ตู้ฝู่กวีผู้สะท้อนชีวิตผู้คนผู้ที่ได้รับขนานนามว่าเป็นมหาปราชญ์แห่งบทกวีของตู้ฝู่แตกต่างจากหลีไปเขามักจะสะท้อนภาพชีวิตของผู้คนความทุกข์ยากของสังคมผลกระทบจากสงครามและความรักชาติบทกวีของเขาเต็มไปด้วยความเห็นอกเห็นใจและความจริงจังในชีวิตนอกจากนี้ยังมีไปจุยอี้กวีผู้ซึ่งบทกวีของเขาสามารถเข้าใจง่ายและเข้าถึงคนทุกชนชั้นอีกด้วยยุคถังจึงเป็นยุคทองของบทกวีจีนอย่างแท้จริงงานศิลปะอื่นๆก็รุ่งเรืองไม่แพ้กันครับเครื่องเคลือบดินเผาแบบซานไฉที่มีสีสันสดใส3สีเขียวเหลืองน้ำตาลก็เป็นที่นิยมมากในยุคนี้โดยเฉพาะการปั้นรูปปั้นม้าถังอันสง่างามและรูปปั้นบุคคลต่างๆที่แสดงถึงความมีชีวิตชีวาของยุคสมัยศาสนาพุทธก็ได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่จากราชสำนักและประชาชนมีการสร้างวัดวาอารามและพระพุทธรูปมากมายทำให้พุทธศาสนาอย่างรากลึกในสังคมจีนและผสมผสานกับปรัชญาคงจื้อและเต๋าอย่างกลมกลืนการค้าขายบนเส้นทางสายไหมก็คึกคักอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนสินค้าจีนถูกส่งไปถึงตะวันออกกลางและยุโรปและสินค้าจากต่างแดนก็เข้ามาในจีนทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมศาสนาและเทคโนโลยีท่านผู้ฟังลองนึกภาพดูนะครับว่าในยุคที่การเดินทางยังยากลำบากขนาดนั้นแต่ผู้คนก็ยังพยายามเดินทางข้ามทวีปเพื่อการค้าและแลกเปลี่ยนความรู้ช่างเป็นยุคที่น่าทึ่งจริงๆแต่แล้วครับท่านผู้ฟังความรุ่งโรจน์ก็มักมาพร้อมกับจุดเปลี่ยนเสมอครับในช่วงปลายรัชสมัยของจักรพรรดิเสวียนจงพระองค์เริ่มหันเหความสนใจจากการบริหารราชการไปสู่ความสุขสำราญส่วนพระองค์โดยเฉพาะการหลงไหลในความงามของหยางกุ้ยเฟย1 ใน 4หญิงงามในตำนานของจีนเรื่องราวความรักของจักรพรรดิเสวียนจงกับหยางกุ้ยเฟยนั้นเป็นตำนานที่เล่าขานกันมาจนถึงทุกวันนี้แต่ความรักครั้งนี้กลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของหายนะที่กำลังจะมาถึงเพราะด้วยความรักที่มีต่อหยางกุ้ยเฟยจักรพรรดิเสวียนจงก็แต่งตั้งญาติพี่น้องของหยางกุ้ยเฟยให้มีอำนาจในราชสำนักโดยเฉพาะหยางก่อจงพี่ชายของเธอซึ่งเป็นขุนนางที่ทุจริตและไร้ความสามารถทำให้การบริหารราชการแผ่นดินตกต่ำลงและความไม่พอใจก็เริ่มก่อตัวขึ้นและนี่แหละครับท่านผู้ฟังคือช่วงเวลาที่ราชวงศ์ถังกำลังจะไปเชิญกับบททดสอบครั้งใหญ่ที่สุดบททดสอบที่จะเปลี่ยนโฉมหน้าประวัติศาสตร์ไปตลอดกาลนั่นคือกบฏอันลู่ซานที่ผมจะเล่าให้ฟังในบทถัดไปเตรียมตัวให้พร้อมนะครับเพราะเรื่องราวจะเข้มข้นขึ้นอีกเยอะบทที่ 3 แผลใหญ่ในหัวใจมังกรกบฏอันลู่ซานท่านผู้ฟังครับถ้าเปรียบราชวงศ์ถังเป็นมังกร
กบฏอัลลูซานนี่แหละครับคือคมมีดที่กรีดแทงหัวใจมังกรตัวนี้จนเป็นแผลชะกันที่ไม่มีวันหายมันไม่ใช่แค่การกบฏธรรมดาแต่มันคือเหตุการณ์ที่เปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างของราชวงศ์ถังไปตลอดกาลแล้วอัลลูซานคือใครเขาเป็นลูกครึ่งโซกเดียเติร์กเดิมเป็นแม่ทัพชายแดนที่เปี่ยมด้วยความสามารถทางการทหารและได้รับความไว้วางใจจากจักรพรรดิเสวียนจงเป็นอย่างมากถึงขนาดได้รับตำแหน่งผู้บัญชาการทหารสามมณฑลซึ่งถือว่ามีอำนาจทางการทหารสูงลิบหลิวแถมเขายังได้รับความโปรดปรานจากหยางกุ้ยเฟยจนถึงขั้นที่หยางกุ้ยเฟยรับเขาเป็นบุตรบุญธรรมอีกด้วยท่านผู้ฟังคงเห็นภาพแล้วใช่ไหมครับว่าชายคนนี้มีอำนาจและเส้นสายขนาดไหนแต่ด้วยอำนาจที่มากเกินไปอัลลูซานก็เริ่มมีความทะเยอทะยานเขาเห็นความอ่อนแอของราชสำนักการทุจริตของหยางกอจงและความประมาทของจักรพรรดิเสวียนจงที่มัวแต่ลุ่มหลงในความสุขส่วนตัวในปีคศ755อัลลูซานจึงตัดสินใจก่อกบฏเขาอ้างว่าต้องการกำจัดหยางกอจงและชำระล้างราชสำนักให้บริสุทธิ์ขึ้นกองทัพของอัลลูซานนั้นแข็งแกร่งมากครับท่านผู้ฟังพวกเขาเป็นทหารชายแดนที่ผ่านการรบมาอย่างโชคโชนทั้งยังได้รับการสนับสนุนจากชนเผ่าทางเหนือพวกเขากวาดล้างกองทัพของราชสำนักได้อย่างง่ายดายและบุกยึดเมืองสำคัญต่างๆรวมถึงเมืองล่อหยางซึ่งเป็นเมืองหลวงสำรองได้ในเวลาอันรวดเร็วจินตนาการถึงความตกใจของจักรพรรดิเสวียนจงและราชสำนักสิครับพวกเขาไม่คิดว่าอัลลูซานจะกล้าก่อกบฏใหญ่ขนาดนี้เมื่อสถานการณ์เลวร้ายลงเรื่อยๆกองทัพกบฏก็มุ่งหน้าสู่เมืองฉางอันเมืองหลวงอันยิ่งใหญ่ในที่สุดจักรพรรดิเสวียนจงก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องอพยพหนีออกจากเมืองฉางอันพร้อมกับหยางกุ้ยเฟยและราชวงศ์ระหว่างทางที่หลบหนีไปเสฉวนกองทัพของราชสำนักก็เกิดความไม่พอใจอย่างรุนแรงต่อหยางกัวจงและหยางกุ้ยเฟยพวกเขามองว่าคนตระกูลหยางเป็นต้นเหตุของหายนะครั้งนี้และในที่สุดที่หมาเหวยปอกองทหารก็ปฏิเสธที่จะเดินทางต่อไปเว้นแต่จะมีการลงโทษหยางกัวจงและหยางกุ้ยเฟยในสถานการณ์คับขันนี้จักรพรรดิเสวียนจงก็จำใจต้องสั่งให้หยางกัวจงถูกประหารชีวิตและให้หยางกุ้ยเฟยผูกคอตายเป็นฉากที่น่าเศร้าและสะเทือนใจมากๆครับท่านผู้ฟังความรักที่ยิ่งใหญ่กลับกลายเป็นโศกนาฏกรรมที่พรากชีวิตของหญิงงามอันเป็นที่รักไปการกบฏอัลลูซานไม่ใช่เรื่องเล็กๆที่จบลงในไม่กี่เดือนนะครับแต่มันกินเวลานานถึง8ปีเต็มแม้ว่าอัลลูซานจะถูกสังหารโดยลูกชายของเขาเองในภายหลังและกองทัพถังจะได้รับความช่วยเหลือจากชนเผ่าอุยกูร์ในการปราบปรามกบฏได้ในที่สุดแต่ความเสียหายที่เกิดขึ้นนั้นมหาศาลเกินกว่าจะฟื้นฟูได้ในเวลาอันสั้นอะไรคือผลกระทบที่สำคัญของกบฏอัลลูซานครับ 1. ความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินมหาศาลประชากรลดลงอย่างหวบหาบเลยครับมีการคาดการณ์ว่าประชากรจีนลดลงไปหลาย10ล้านคนจากทั้งการสู้รบความอดอยากและโรคระบาดเมืองต่างๆถูกทำลายเส้นทางการค้าถูกตัดขาดเศรษฐกิจพังพินาศ 2. การล่มสลายของอำนาจส่วนกลางก่อนกบฏถังมีอำนาจเบ็ดเสร็จแต่หลังกบฏจักรพรรดิก็แทบจะไร้อำนาจที่แท้จริงเพราะอะไรเหนือล่ะครับเพราะการปราบกบฏนั้นราชสำนักต้องอาศัยแม่ทัพชายแดนหรือเจี๋ยตู้ซื่อที่มีอำนาจทางทหารในภูมิภาคของตนเองซึ่งหลายคนก็แอบซ่องสุมกำลังของตัวเองมานานแล้วเมื่อสงครามจบลงรัฐบาลกลางก็ไม่สามารถเรียกคืนอำนาจจากแม่ทัพเหล่านี้ได้อีกต่อไปพวกเขาตั้งตนเป็นกษัตริย์น้อยๆในดินแดนของตนเองมีกองทัพส่วนตัวเก็บภาษีเองและไม่ค่อยจะเชื่อฟังคำสั่งจากเมืองหลวง 3. เศรษฐกิจตกต่ำระบบภาษีที่เคยแข็งแกร่งของถังก็ล่มสลายไปเพราะรัฐบาลกลางไม่สามารถเก็บภาษีจากดินแดนที่อยู่ภายใต้การควบคุมของเจี๋ยตู้ซื่อได้ทำให้รายได้ของราชสำนักลดลงอย่างมาก 4. ความเสื่อมถอยทางวัฒนธรรมแม้ว่าบทกวีจะยังคงเฟื่องฟูอยู่บ้างแต่ความมีชีวิตชีวาความเปิดกว้างและความสร้างสรรค์โดยรวมก็ลดน้อยลงไปมากเมื่อเทียบกับยุคต้นถังจินตนาการดูสิครับว่าราชวงศ์ที่เคยรุ่งเรืองที่สุดในโลกถูกแทงเข้าที่หัวใจและเลือดไหลไม่หยุดกบฏอัลลูซานคือจุดเริ่มต้นของจุดจบของราชวงศ์ถังแม้พวกเขาจะยังคงยืนหยัดได้อีก100 กว่าปีแต่ก็เป็นเพียงการประคองตัวไปวันๆเท่านั้นนี่คือบทเรียนสำคัญที่แสดงให้เห็นว่าแม้จะรุ่งเรืองเพียงใดหากผู้นำละเลยหน้าที่และปล่อยให้อำนาจทหารชายแดนเติบโตมากเกินไปก็อาจนำไปสู่หายนะได้ครับในบทถัดไป
เราจะมาดูกันว่าหลังจากแผลใหญ่ครั้งนี้ราชวงศ์ถังพยายามประคองตัวอย่างไรและปัจจัยใดบ้างที่นำไปสู่การล่มสลายอย่างสมบูรณ์ของพวกเขาครับยังไงก็อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องนะครับบทที่ 4 มังกรใกล้สิ้นลมความเสื่อมถอยและจุดจบท่านผู้ฟังครับหลังจากกบฏอัลลูซานราชวงศ์ถังก็เหมือนกับมังกรที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสแม้จะยังไม่ตายในทันทีแต่ก็อ่อนแอลงอย่างเห็นได้ชัดและต้องเผชิญกับความท้าทายมากมายที่ค่อยๆกัดกร่อนราชวงศ์นี้จากภายในและภายนอกจนนำไปสู่จุดจบในที่สุดครับลองมาดูกันว่าปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้ราชวงศ์ถังไม่สามารถฟื้นตัวจากบาดแผลนั้นได้ 1. อำนาจของขันทีนี่คือปัญหาที่เรื้อรังมาหลายราชวงศ์และมาถึงขีดสุดในปลายราชวงศ์ถังครับขันทีเดิมมีหน้าที่แค่ดูแลงานในวังและเป็นคนสนิทของจักรพรรดิแต่หลังกบฏอัลลูซานจักรพรรดิที่อ่อนแอลงก็เริ่มพึ่งพาขันทีมากขึ้นในการบริหารจัดการเรื่องส่วนตัวและบางครั้งก็มอบอำนาจทางการทหารให้กับขันทีในการควบคุมกองทัพองครักษ์ขันทีบางคนมีอำนาจมากถึงขนาดสามารถปลดหรือแต่งตั้งจักรพรรดิได้ตามอำเภอใจลองนึกภาพสิครับว่าราชสำนักจะวุ่นวายขนาดไหนเมื่ออำนาจที่แท้จริงไม่ได้อยู่ในมือจักรพรรดิแต่กลับอยู่ในมือของกลุ่มขันทีที่ช่อฉนและมุ่งแต่ประโยชน์ส่วนตนครับ 2. อำนาจของแม่ทัพชายแดนที่เพิ่มขึ้นนี่คือผลพวงโดยตรงจากกบฏอัลลูซานอย่างที่ผมเล่าไปแล้วว่าหลังกบฏพวกเจียตู้ซือที่ช่วยปราบกบฏก็มีอำนาจแข็งแกร่งขึ้นมากพวกเขากลายเป็นผู้ปกครองกึ่งอิสระในดินแดนของตนเองมีกองทัพส่วนตัวเก็บภาษีเองและไม่ค่อยส่งรายได้เข้าสู่ราชสำนักส่วนกลางพวกเขายังสามารถแต่งตั้งขุนนางและสืบทอดตำแหน่งได้ตามใจชอบทำให้ราชสำนักแทบจะควบคุมอะไรพวกเขาไม่ได้เลยจักรวรรดิถังที่เคยเป็นปึกแผ่นจึงแตกออกเป็นสิ่งเสี่ยงคล้ายๆกับรัฐเล็กๆที่มีเพียงชื่อว่าอยู่ภายใต้ราชวงศ์ถังเท่านั้นเองครับ 3. ปัญหาเศรษฐกิจที่รุนแรงระบบภาษีที่ล่มสลายหลังกบฏอัลลูซานทำให้ราชสำนักขาดรายได้มหาศาลจักรพรรดิและราชสำนักต้องใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยแต่เงินทองกลับร่อยหรอลงเรื่อยๆพวกเขาพยายามหาเงินด้วยการเพิ่มภาษีประชาชนที่ยากจนอยู่แล้วก็ยิ่งทุกข์ยากหนักขึ้นไปอีกมีการขายตำแหน่งราชการการผูกขาดการค้าเกลือซึ่งล้วนแต่สร้างความไม่พอใจให้กับประชาชนและขุนนางผู้ซื่อสัตย์ครับ 4. กบฏชาวนาครั้งใหญ่เมื่อประชาชนอดอยากยากแค้นภาษีหนักและราชสำนักอ่อนแอก็ถึงเวลาที่ประชาชนจะลุกฮือขึ้นมากบฏชาวนาครั้งสำคัญที่สุดคือกบฏหวงเฉาที่เกิดขึ้นในช่วงปลายศตวรรษที่ 9 คริสตศักราช 874 ถึง 884 ครับหวงเฉาเป็นพ่อค้าเกลือเถื่อนที่สอบจ้องงวนไม่ติดเขาจึงรวบรวมชาวนาที่เดือดร้อนก่อตั้งกองทัพและบุกโจมตีเมืองสำคัญต่างๆทั่วประเทศกบฏหวงเฉานั้นรุนแรงมากครับท่านผู้ฟังพวกเขากวาดล้างและปล้นสะดมไปทั่วประเทศบุกยึดเมืองฉางอันได้สำเร็จถึง2 ครั้งจักรพรรดิถังซีจงต้องอพยพหนีออกนอกเมืองไปอีกครั้งการกบฏครั้งนี้สร้างความเสียหายอย่างไม่สามารถประเมินได้ต่อเศรษฐกิจสังคมและโครงสร้างอำนาจของราชวงศ์ถังที่บอบช้ำอยู่แล้วมันเป็นเหมือนหมัดน็อกที่ทำให้มังกรตัวนี้แทบจะลุกไม่ขึ้นอีกเลยครับ 5. การรุกรานจากภายนอกแม้จะอ่อนแอลงแต่ราชวงศ์ถังก็ยังต้องเผชิญกับการคุกคามจากชนเผ่าต่างๆที่ชายแดนอยู่เสมอโดยเฉพาะพวกทิเบตและอุยกูร์ที่คอยฉวยโอกาสรุกรานชายแดนอยู่เนืองๆทำให้ราชสำนักต้องทุ่มกำลังและทรัพยากรจำนวนมากในการป้องกันประเทศซึ่งยิ่งทำให้เศรษฐกิจและกำลังภายในอ่อนแอลงไปอีกสถานการณ์หลังกบฏหวงเฉาจึงเต็มไปด้วยความโกลาหลราชสำนักไร้อำนาจอย่างสิ้นเชิงแม่ทัพชายแดนแต่ละคนต่างตั้งตัวเป็นใหญ่แย่งชิงอำนาจกันเองบรรดาขันทีก็ยังคงบงการตะคานตาในวังเดิมๆและประชาชนก็ยังคงอดอยากและสิ้นหวังครับแล้วครับก็มาถึงจุดจบที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ในช่วงต้นศตวรรษที่ 10 จูเวินอดีตแม่ทัพกบฏของหวงเฉาที่ภายหลังกลับใจมาสวามิภักดิ์ต่อราชวงศ์ถังและได้รับการแต่งตั้งเป็นเจียตู้ซือแห่งเมืองซวนบูเขาสามารถสะสมกำลังและอำนาจได้อย่างรวดเร็วเขากำจัดขันทีในราชสำนักจนสิ้นซากและควบคุมจักรพรรดิองค์สุดท้ายของถังคือจักรพรรดิไอในปีคศ 907 จูเวินก็บังคับให้จักรพรรดิไอสละราชสมบัติให้กับตนเองและสถาปนาราชวงศ์ใหม่ขึ้นมาในชื่อเหลียงยุคหลังถือเป็นการสิ้นสุดอย่างเป็นทางการของจักรวรรดิราชวงศ์ถังที่รุ่งโรจน์เกือบ300 ปีมันเป็นจุดจบที่น่าเศร้าแต่ก็เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้สำหรับราชวงศ์ที่อ่อนแอลงไปทุกวัน
และไม่สามารถแก้ไขปัญหาภายในที่กัดกินอยู่ได้ การล่มสลายของถังนำไปสู่ยุคแห่งความแตกแยกอีกครั้งในประวัติศาสตร์จีนที่เรียกว่า 5 ราชวงศ์10 แคว้นซึ่งเป็นยุคแห่งสงครามและความวุ่นวายที่กินเวลาเกือบครึ่งศตวรรษก่อนที่จีนจะรวมเป็นปึกพันอีกครั้งภายใต้ราชวงศ์ซ่งแต่ถึงแม้ราชวงศ์ถังจะล่มสลายไปแล้วมรดกและอิทธิพลของพวกเขากลับยังคงอยู่ตลอดไปครับท่านผู้ฟังซึ่งเราจะมาสรุปกันในบทสุดท้ายของเราบทที่ 5 มรดกอมตะของมังกรอิทธิพลที่คงอยู่ตลอดไปท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านเราได้เดินทางร่วมกันมาอย่างยาวนานตั้งแต่การก่อตั้งราชวงศ์ถังอันแสนรุ่งโรจน์ไปจนถึงยุคทองอันเบ่งบานและสุดท้ายก็คือการล่มสลายอันน่าเศร้าแต่วันนี้ผมอยากจะสรุปด้วยภาพที่สดใสนั่นคือมรดกที่ราชวงศ์ถังทิ้งเอาไว้ให้กับประวัติศาสตร์จีนและอารยธรรมโลกครับเพราะแม้ราชวงศ์จะล่มสลายไปแต่สิ่งที่พวกเขาสร้างสรรค์ไว้มันยังคงส่องประกายและมีอิทธิพลมาจนถึงทุกวันนี้อะไรคือมรดกที่สำคัญที่สุดของราชวงศ์ถังกันบ้างครับ 1. วรรณกรรมและบทกวีนี่คือหัวใจสำคัญของมรดกถังเลยครับอย่างที่ผมเล่าไปแล้วว่ายุคถังคือกำเนิดของกวีเอกอย่างหลี่ไปตู้ฟูและไปจื้ออี้บทกวีถังไม่ได้เป็นแค่การเรียงร้อยถ้อยคำสวยงามแต่เป็นกระจกสะท้อนความคิดปรัชญาชีวิตประจำวันและเหตุการณ์สำคัญในยุคนั้นบทกวีถังกลายเป็นรากฐานและมาตรฐานให้กับกวีจีนในยุคต่อๆมาและยังคงเป็นที่ศึกษาและชื่นชมของคนทั่วโลกจนถึงทุกวันนี้ 2. ศิลปะและหัตถกรรมจิตรกรรมการวาดภาพบุคคลภูมิทัศน์และดอกไม้สัตว์ต่างๆพัฒนาไปอย่างมากในยุคถังโดยเฉพาะการวาดภาพทิวทัศน์ที่เน้นความงดงามและสงบเงียบของธรรมชาติประติมากรรมการสร้างพระพุทธรูปขนาดใหญ่และรูปปั้นดินเผาเคลือบซานชัยแสดงถึงความละเอียดอ่อนและเทคนิคการผลิตที่ยอดเยี่ยม 3. ระบบการปกครองและกฎหมายระบบ3กรม6กระทรวงที่ถังวางรากฐานไว้นั้นถูกนำไปปรับใช้และเป็นแบบอย่างให้กับราชวงศ์จีนในยุคต่อๆมาเป็นพันปีรวมถึงระบบการสอบจองหงที่ส่งเสริมคนมีความสามารถให้ได้เข้ามาบริหารราชการโดยไม่ยึดติดกับชนชั้นก็เป็นมรดกสำคัญที่ทำให้การบริหารประเทศมีประสิทธิภาพและกฎหมายถังลี่ซูอีก็เป็นประมวลกฎหมายที่สมบูรณ์และมีอิทธิพลต่อประเทศเพื่อนบ้านอย่างญี่ปุ่นเกาหลีและเวียดนามอย่างมาก 4. ความหลากหลายทางวัฒนธรรมและความเปิดกว้างนี่คือสิ่งที่ทำให้ถังแตกต่างและโดดเด่นครับช้างอันในยุคถังคือเมืองของโลกเป็นเมลติ้งพอตของเชื้อชาติศาสนาและวัฒนธรรมผู้คนจากทั่วมุมโลกเดินทางเข้ามาค้าขายแลกเปลี่ยนความรู้และอยู่อาศัยในจีนการรับเอาวัฒนธรรมและแนวคิดจากต่างชาติเข้ามาผสมผสานกับวัฒนธรรมจีนทำให้เกิดความรุ่งเรืองและนวัตกรรมใหม่ๆมากมายราชวงศ์ถังแสดงให้เห็นว่าการเปิดกว้างและการยอมรับความแตกต่างสามารถนำมาซึ่งความมั่งคั่งและความรุ่งโรจน์ได้อย่างไร 5. อิทธิพลต่อเอเชียตะวันออกราชวงศ์ถังมีอิทธิพลอย่างมหาศาลต่อประเทศเพื่อนบ้านโดยเฉพาะญี่ปุ่นและเกาหลีพวกเขานำเอาระบบการปกครองกฎหมายศิลปะสถาปัตยกรรมศาสนาพุทธตัวอักษรและแม้กระทั่งเสื้อผ้าบางส่วนของถังไปปรับใช้ในประเทศของตนเองลองดูวัดวาอารามเก่าแก่ในญี่ปุ่นหรือเกาหลีสิครับบางแห่งก็ยังคงมีกลิ่นอายของสถาปัตยกรรมแบบถังอยู่เลยถังคือต้นแบบของอารยธรรมจีนในสายตาของประเทศเพื่อนบ้านอย่างแท้จริง 6. นวัตกรรมและเทคโนโลยีแม้จะไม่โดดเด่นเท่ากับยุคซ่งในเรื่องสิ่งประดิษฐ์แต่ยุคถังก็มีการพัฒนาด้านเทคโนโลยีเช่นกันเช่นการพิมพ์บล็อกไม้ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของการพิมพ์ในยุคต่อมาและเป็นเทคโนโลยีสำคัญที่ช่วยเผยแพร่ความรู้และวรรณกรรมอย่างกว้างขวางดังนั้นท่านผู้ฟังครับแม้ราชวงศ์ถังจะล่มสลายไปแล้วแต่สิ่งที่พวกเขาสร้างสรรค์และทิ้งไว้เบื้องหลังนั้นยังคงอยู่มันเป็นเครื่องเตือนสมาธิว่ายุคทองนั้นไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญแต่เกิดจากการผสมผสานระหว่างผู้นำที่เก่งกาจระบบบริหารที่มีประสิทธิภาพความเปิดกว้างทางวัฒนธรรมและแน่นอนการทำงานหนักของผู้คนจำนวนมากบทส่งท้ายมังกรหลับไหลแต่ตำนานยังคงอยู่และแล้วการเดินทางข้ามมิติสู่จักรวรรดิราชวงศ์ถังของเราก็มาถึงจุดสิ้นสุดแล้วครับผมหวังว่าทุกท่านคงจะได้รับความรู้ความบันเทิงและความประทับใจไปกับการเล่าเรื่องในวันนี้ไม่มากก็น้อยนะครับเราได้เห็นการก่อตั้งราชวงศ์จากเท่าฐานซากอารยธรรมภายใต้การนำของหลี่หยวนและหลี่ซื่อหมินผู้สร้างรากฐานอันแข็งแกร่ง
เราได้เห็นความรุ่งโรจน์สูงสุดของวัฒนธรรม ศิลปะ และความหลากหลายในยุคทองของจักรพรรดิเสวียนจง และความโดดเด่นของจักรพรรดินีบุเช็คเทียน ผู้หญิงหนึ่งเดียวที่เหยียบบัลลังก์มังกร และเราก็ได้เห็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญจากกบฏอันลู่ซานที่นำไปสู่ความเสื่อมถอยอันยาวนาน และจบลงด้วยการล่มสลายของราชวงศ์แต่เหนือสิ่งอื่นใดเราได้เรียนรู้ว่าแม้ราชวงศ์จะจบสิ้นไปแล้วมรดกทางวัฒนธรรมและอิทธิพลที่ราชวงศ์ถังสร้างไว้นั้นยังคงอยู่และส่องประกายอยู่เสมอพวกเขาได้ทิ้งร่องรอยอันงดงามไว้บนหน้าประวัติศาสตร์จีนและประวัติศาสตร์โลกสำหรับผมราชวงศ์ถังไม่ได้เป็นแค่เพียงบทหนึ่งของประวัติศาสตร์แต่เป็นบทเรียนอันล้ำค่าที่บอกเราว่าความรุ่งเรืองและความเสื่อมถอยนั้นเป็นวัฏจักรของทุกสิ่งการเรียนรู้จากอดีตจะช่วยให้เราเข้าใจปัจจุบันและเตรียมพร้อมสำหรับอนาคตได้ดีขึ้นแล้วคุณล่ะครับหลังจากได้ฟังเรื่องราวของราชวงศ์ถังทั้งหมดแล้วคุณคิดว่าอะไรคือหัวใจสำคัญที่สุดของราชวงศ์ถังและมีบทเรียนอะไรบ้างที่คุณคิดว่าน่าสนใจที่สุดจากยุคสมัยนี้ลองคิดเล่นๆดูนะครับถ้ามีโอกาสหน้าผมจะพาทุกท่านไปผจญภัยในยุคสมัยอื่นๆของประวัติศาสตร์จีนหรือประวัติศาสตร์โลกที่น่าสนใจไม่แพ้กันสำหรับวันนี้ผมนักเล่าประวัติศาสตร์ประจำรายการเรื่องเล่าจากอดีตที่ไม่ได้มาจากยุคถังจริงๆ ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ